ษตรกรวันนี้ผมแนะนำก๋วยเตี๋ยวสักร้านนะครับ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเจ้าเก่าอยู่ตรงข้ามองค์การโทรศัพท์นะครับก็ร้านนี้เพื่อนผมบอกว่าอร่อยเหลือหลายอร่อยสุดๆนะครับก็คนอยุธยาเขาแนะนำให้ไปกินร้านนี้นะครับเนี่ยครับแล้วดูที่เขาทำครับร้านนี้ใหญ่มากเลยครับนั่งได้เป็นร้อยๆเลยครับนี่ครับดูคนนี้ไม่ใช่ป้าเล็กนะครับคนนี้เขาเป็นคนทำปรุงครับน้องกินหมูเนี่ยน้องนี่ครับปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเจ้าเก่านะครับไปลองชิมเอามาเพิ่มก็คือตัวแคบหมูไม่ใช่จริงๆเขาเรียกว่ากากหมูนะไปกินที่ไหนผมชอบกินกากหมูเพราะว่ามันกรอบๆกรุบๆอร่อยนี่คือผมสั่งมาก็คือที่ชามละ15 บาทนะมานี่อยากกินชามเดียวครับมันได้อัตรสของเขาคือกินหลายๆชามนะครับแล้วก็หลายๆครับกินหลายๆชามแล้วก็กินเร็วๆกินต่อเนื่องนะครับเพราะว่าชามหนึ่งนิดเดียวครับ15 บาทแล้วได้กินชามเล็กๆหลายๆชามจะอร่อยถูกใจอร่อยนี่เลยครับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร่วมแรงร่วมใจร่วมชมเชียร์ขาดใจการแข่งขันฟุตบอลไทยคม FA คัพระหว่างทีมอยุธยา FC เจ้าของฉายานักรบกรุงศรีพบกับทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันพุธ